สวัสดีค่ะผู้ช่องมุกเมอรี่คิดเหนือนะคะวันนี้นุกก็จะมาทานหิมะค่ะไม่ใช่ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นองุ่นแช่แข็งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบนี้แบบเป็นพวงๆก็จะเป็นแบบสีขาวนะคะแบบนี้ดูพวงใหญ่มากเฮ้ยเพื่อนๆดูตรงนี้ดิเฮ้ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเกล็ดน้ำแข็งนะนี่ที่มันอยู่ใต้องุ่นนะแบบนี้นี่นะคะเวลาจับมันก็จะเป็นแบบนี้นะชึบเหมือนเป็นหิมะเลยงั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มทานกันเลยแล้วจะฟังเสียงนะมันจะเป็นยังไงเอาลูกไหนกันดีนะลูกนี้ดีกว่านี่เวลาจับมันแบบสีแดงแบบนี้เลยนี่นะตอนแรกมันเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วก็จึ๊บอะไรอย่างนี้นี่นะคะนี่เลยชิมกันเลยนะ1 2 3เสียวฟันมันเย็นจนเสียวฟันเลยอ่ะดูสิเขารู้สึกว่ารสชาติยังไงเหมือนแอปเปิ้ลค่ะแอปเปิ้ลผสมกับองุ่นอร่อยดูสิข้างในเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะทุกคนเหมือนเกล็ดหิมะอยู่ข้างในเลยอ่ะนี่แข็งฟุกเลยนะฮะกินเลยอร่อยแต่เปรี้ยวอร่อยเกล็ดหิมะเลยอ่ะเสียวฟันอันนี้ก็จะเป็นองุ่นมีเม็ดนะคะแบบนี้มันเป็นลูกแบบใหญ่เบ้อเลยเขากินข้าวเหนียวนะคะเพราะตรงข้างล่างมันจะมีเม็ดเยอะนี่งั้นเดี๋ยวเรามาลองแบบเอาองุ่นมาเคาะกับจานเนี่ยว่าจะเป็นยังไงคะ1 2 3มันกองเลยกินต่อดีกว่าค่ะอร่อยมากอร่อยดิโหลูกนี้ตรงนี้น่าเป็นเกล็ดน้ำแข็งวันนี้นะดูมันติดอยู่กับลูกองุ่นเลยกินกันเลยนะ1 2 3เก่งมากอร่อยอ่ะนี่ถ้าถูๆมันจะเป็นเหมือนสีขาวใช่ไหมคะถูๆมันจะเป็นสีแดงโหเจ๋งมากเลยนะเนี่ยกินทั้งลูกเลยนะเดี๋ยวฟันไม่น่ากินเยอะเลยเดี๋ยวฟันมาเปรี้ยวด้วย1 2 3สวยอ่ะสมมติว่ากินแบบนี้เท่าไหร่มันไม่เสียวฟันเนาะมันก็ไม่แข็งมากเกินไปนะคะอร่อยลูกนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวมากเท่าไหร่อร่อยมากเดี๋ยวน้องนะคะจะกินลูกสุดท้ายแล้วนะคะหนูจะเลือกลูกที่ใหญ่ที่สุดในจานเลยมีลูกใหญ่ที่สุดแบบยังไงอะมันแบบเท่ากันหมดเลยอะไม่รู้จะเลือกลูกไหนเลยอะงั้นเดี๋ยวน้องขอเลือกหน่อยนะดูแลจะเอาลูกไหนค่ะเอาลูกนี้ด้วยกันนะคะลูกนี้เลยแบบนี้ดึงมาเด็ดโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเคาะกับจานเลยดีกว่านะ1 2 3โอ้เขาเรียกว่าเสียงเหมือนอะไรนะเหมือนที่เคาะไข่แล้วฟากอย่างนี้ค่ะ
กินกันเลยดีกว่าไม่รอช้าการเยอะมากเลยกินต่ออร่อยนี่เสียวฟันนะอร่อยติ้ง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 เย็นเดินตาตีเลยดูตรงนี้ก็จะเริ่มมีเม็ดเยอะๆค่ะนี่โอ้โหเม็ดเยอะมากไม่ต้องเอาเม็ดออกด้วยนะบางคนอาจจะกินทั้งเม็ดนะมันไม่ชอบมันจะขมๆอย่างไรไม่รู้อะตอนต้องเอาเม็ดออกเลยนะคะกินเม็ดเข้าไปได้ไงเนี่ยนี่อันนี้น่าจะเป็นคำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ1 2 3เย็นเจี๊ยบเลยอะกินทั้งพวกนี้เลยป่ะถ้ากินทั้งหมดพวกนี้นะคงเสียวฟันหน้าดูเลยวันนี้นะคะน้องๆมากินองุ่นแช่แข็งนะคะก็อร่อยแล้วก็เสียวฟันมากๆเลยนะคะถ้าคลิปหน้านะคะเพื่อนๆนะคะอยากให้นุกทานอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย